พระคัมภีร์อนาคตวงศ์อุเทศที่3เรื่องพระธรรมราชาพุทธเจ้าดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญเมื่อศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้วในกับนั้นคนทั้งหลายบังเกิดมีอายุ50,000 ปีในการนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลจากเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมราชพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระชนมายุ50,000 ปีทรงมีพระวรกายสูง16 ศอกทรงมีต้นกากทิงเป็นต้นไม้ตรัสรู้เมื่อพระศาสดาเสด็จดำเนินดอกประทุมใหญ่2 ดอกจำแลกแผ่นดินรองรับพระบาททั้งสองดอกประทุมดอกหนึ่งมีประมาณเท่าล้อรถพระบาททั้งสองประทับยืนบนดอกประทุมที่ตั้งไว้แล้วเกิดมีดอกประทุมดอกหนึ่งแล้วด้วยแก้ว7 ประการณสถานที่ประทับนั่งมีต้นกลปพฤกษ์อุบัติขึ้น1 ต้นมหาชนทุกคนอาศัยต้นกลปพฤกษ์นั้นเลี้ยงชีพคนทั้งหลายไม่ต้องทำไร่ไถนาไม่ต้องทำมาค้าขายด้วยพุทธานุภาพสมบัตินี้ได้เกิดขึ้นแล้วดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระโพธิสัตว์นั้นได้บำเพ็ญบารมี10 ประการปรากฏบารมีข้อหนึ่งชัดแล้วจึงทรงได้สมบัตินี้ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนาพระโพธิสัตว์ปัสสีนะได้เป็นสุทธมานพแล้วในการนั้นสุทธมานพรักษาปทุมที่มีดอกในสระแห่งหนึ่งทุกวันเขาเก็บดอกปทุมวันละ2 ดอกไปขายเขาซื้อข้าวสาร7 กำมือด้วยค่าดอกปทุม2 กำเลี้ยงชีพด้วยดอกปทุมนั้นวันหนึ่งเขาเก็บดอกปทุมได้2 ดอกเดินไปขายตามทางขณะนั้นพระโกนาคมนาพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านทอดพระเนตรเห็นสุทธมานพทรงพิจารณาสุทธมานพนี้ด้วยพระสัพพัญญุตญาณทรงดำริว่าสุทธมานพนี้เป็นพุทธวงศ์ครั้นบำเพ็ญบารมีแล้วก็จะเป็นพระพุทธเจ้าบัดนี้เราจักพยากรณ์โนแห่งพระพุทธเจ้านี้ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้ทรงยิ้มแย้มแล้วมานพได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงยิ้มแย้มให้ปรากฏจึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระโลกนาถผู้เจริญข้าพระองค์มีใช่ญาติมีใช่สหายเพราะเหตุไรพระองค์จึงทรงยิ้มแย้มให้ปรากฏเล่าพระบรมศาสดาได้ตรัสพระดำรัสว่าดูก่อนสุทธมานพผู้เจริญเจ้าคนเดียวเป็นน้องชายร่วมมารดาร่วมบิดาเดียวกับเรามานพได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นน้องชายของพระองค์เมื่อไหร่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมานพผู้เจริญเมื่อภัทรกัปนี้ล่วงไปแล้วมันทรกัปเกิดขึ้นแล้วในกัปนั้นมีพระพุทธเจ้า2 พระองค์เสด็จบังเกิดขึ้นลามาราชจักเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่แรกเมื่อพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้วผู้เจริญจักเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมราชเราจักเป็นพระพุทธเจ้าก่อนท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าในภายหลัง
เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าท่านจะเป็นน้องชายของเราด้วยประการฉะนี้สุทธมานพสดับพระพุทธพจน์ทำจิตให้เลื่อมใสดำริว่าธรรมดาว่าพระพุทธพจน์นี้ไม่เป็นสองเป็นจริงแท้สม่ำเสมอเราใช้ค่าขายดอกประทุม2 ดอกเลี้ยงชีพบัดนี้จักถวายดอกประทุม2 ดอกเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าจึงน้อมนำดอกประทุม2 ดอกเข้าไปถวายพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงรับเอาดอกประทุมประทับนั่งเหนือดอกประทุม2 ดอกแล้วสุทธมานพเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งบนดอกประทุมคิดอย่างนี้ว่าขอแสงดวงอาทิตย์อย่าแผดเผาพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยครั้นแล้วจึงถือเอาต้นอ้อ4 ต้นมายกขึ้นไว้ทั้ง4 ทิศถือเอาผ้า2 ผืนมากางปิดกั้นแดดถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระโกนาคัมมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าขอการถวายดอกไม้และผ้านี้จงเป็นปัจจัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณเถิดในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพยากรณ์ว่าขอความปรารถนาจงพลันสำเร็จแก่ท่านในการนั้นเสียงนั้นดังกระชอนไปเบื้องต่ำลงไปจนถึงนาคพิภพเบื้องบนขึ้นไปจนถึงพรหมโลกในการนั้นพญานาคราชขึ้นมาจากนาคพิภพเท้ามหาพรหมลงจากพรหมโลกเท้ามหาพรหมและพญานาคราชเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมทูลถามพระศาสดาว่าความปรารถนาของสุทธมานพจะสำเร็จหรือไม่พระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายสุทธมานพใช้ผ้ากางกั้นหมอกและแดดให้เราทั้งกลางคืนและกลางวันเพราะฉะนั้นเขาจะสำเร็จความปรารถนาเทวดาทั้งหลายทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรเป็นความสำเร็จอะไรเป็นเหตุปัจจัยอะไรพึงสำเร็จแก่สุทธมานพพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสบอกแก่เทวดาทั้งหลายถึงความสำเร็จแห่งสุทธมานพนั้นว่าดูก่อนเทวดาทั้งหลายผู้เจริญเมื่อภัทรกัปล่วงไปแล้วเกิดมีมันทรกัปขึ้นในกัปนั้นพระรามาราชจะเป็นพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ปฐมมานพนี้จะเป็นพระพุทธเจ้าในภายหลังในการนั้นเทวดาทุกหมู่เหล่านาคราชทุกหมู่เหล่ามหาพรหมทุกหมู่เหล่าพากันสาธุการบูชามานพนั้นเป็นการบูชาวิเศษยิ่งใหญ่แล้วดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญด้วยผลที่สุทธมานพถวายดอกบัว2 ดอกจึงบังเกิดดอกบัว2 ดอกเท่าล้อรถในเวลาเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทด้วยผลที่มีขันติธรรมจึงบังเกิดต้นกัลปพฤกษ์ด้วยผลที่ใช้ผ้ากั้นแดดถวายจึงบังเกิดมีห้องหน้าลื่นลมแล้วได้แก้ว7 ประการณสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งและบรรทมนั้นๆด้วยผลที่ถวายดอกประทุม2 ดอกและชีวิตพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระชนมายุ50,000 ปีดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญณสถานที่ที่พระโกนาคัมมนมพุทธเจ้าพยากรณ์แล้วนั้น
ได้เกิดมีต้นกลปพฤกษ์ต้นหนึ่งแล้ว มหาชนทั้งหมดอาศัยต้นกลปพฤกษ์เลี้ยงชีวิตดูก่อนพระราชมาเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญมหาชนทั้งปวงต้องการพบพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรหากไม่ได้พบไสก็ย่อมต้องการพบศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าหากไม่ได้พบศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นไสก็ย่อมต้องการยิ่งที่จะได้พบศาสนาพระประเสนที่โกศลธรรมราชสัมมาสัมพุทธเจ้าอุเทศที่สามเรื่องพระประเสนที่โกศลธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้าจบแล้วด้วยประการฉะนี้